ณเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ชื่อเมืองนาซาเรตพระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมาพบหญิงพรหมจารีคนหนึ่งชื่อมารีทูตสวรรค์เข้ามาในบ้านกล่าวกับพระนางว่าจงยินดีเถิดท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านเมื่อทรงได้ยินถ้อยคำนี้พระนางมารีทรงวุ่นวายพระทัยมากทรงถามพระองค์เองว่าคำทักทายนี้หมายความว่าอะไรทูตสวรรค์จึงกล่าวกับพระนางว่ามารีอย่ากลัวเลยท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซูเขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาว่าบุตรของพระองค์เหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะเป็นพรหมจารีพระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือท่านและพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่านเพราะฉะนั้นบุตรที่เกิดมาจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และจะรับนามว่าบุตรของพระเจ้าเพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิดเมื่อทราบว่ามารีตั้งครรภ์โยเซฟไม่ต้องการฟ้องหย่าพระนางอย่างเปิดเผยจึงคิดถอนมั่นอย่างเงียบโยเซฟอย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะเด็กที่ปฏิสนธิในครรภ์ของนางมาจากพระจิตเจ้าท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อให้พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำเร็จเป็นความจริงว่าหญิงพรหมจารีจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายซึ่งจะได้รับนามว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเราในช่วงเวลานั้นชาวยิวถูกปกครองโดยอาณาจักรโรมันออกัสตัสซีซ่าจักรพรรดิแห่งโรมันทรงออกพระราชกฤษฎีกาให้มีการสำรวจสัมมโนประชากรทั่วจักรวรรดิโรมันให้ทุกคนไปลงทะเบียนในเมืองของตนเพื่อเป็นการสำรวจสัมมโนประชากรโยเซฟพร้อมกับพระนางมารีซึ่งกำลังทรงพระขันจึงออกเดินทางจากเมืองนาซาเรตเพื่อไปลงทะเบียนยังเมืองเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียเนื่องจากพวกคนจำนวนมากหลั่งไหลไปลงทะเบียนโยเซฟและมารีจึงหาห้องพักแรมไม่ได้เลยท่านทั้งสองจึงต้องพักในถ้ำพักแกะขณะที่อยู่ที่นั่นก็ถึงกำหนดเวลาที่พระนางมารีจะทรงมีพระประสูติการพระนางประสูติพระโอรสทรงใช้ผ้าพันพระกายพระกุมารแล้วทรงวางไว้ในรางหญ้าตั้งชื่อพระกุมารนั้นว่าเยซูบรรดาโหราจารย์จากทางทิศตะวันออกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดวงดาวเห็นดวงดาวประจำพระองค์ของกษัตริย์ขึ้นจึงออกเดินทางมาเพื่อนมัสการพระองค์เมื่อพบแล้วจึงคุกเข่าลงนมัสการพระองค์แล้วเปิดหีบสมบัตินำทองคำกำยานและมดยอบออกมาถวายพระองค์และนี่คือการบังเกิดมาเป็นมนุษย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อไถ่กู้เราให้พ้นจากการเป็นทาสของความบาปและความชั่วร้ายอันเป็นความหมายของวันคริสต์มาสอย่างแท้จริง
heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling beat. That's the jingle bell rock. Jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingling beat. That's a jingle bell, that's a jingle bell, that's a jingle bell rock. That's a jingle
สานสำเนียงยินดี อย่าให้ความชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียแทนในใจ ความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้เรากลับใจเรากลับใจเรากลับใจบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยการุณารังสีชอบธรรมประจำแก่ตาความรักประหลาดหนาวหนาความรักประหลาดหนาวหนาความรักประหลาดหนาวหนาชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดีมีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญเพลงสรรเสริญเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เรา